ครับผมวันนี้เราก็ได้ถ่ายทำแบบ4ลุคด้วยกันใช่ก็แต่ละลุคก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แบบว่าแตกต่างกันแล้วก็แบบได้เห็น Energy R ดูภาพเบื้องหลังเพราะว่ามันมีวิดีโออยู่แล้วก็ตั้งแต่ลุคแรกบนที่นอนลุค2มาเป็นใส่สูทหล่อเท่แล้วก็ลุคที่3อยู่ตรงแบบเล่นกับเขาเรียกนะปืนใช่ไหมใช่ครับแล้วลุคที่4ก็คือเราก็เล่นกันอยู่ที่สระน้ำแบบคือน่ารักมากเลยครับชอบมากครับก็จะมีทั้งความอบอุ่นความสนุกสนานนะครับผมก็อบอุ่นไปด้วยความสุขนะต้องไปดูกันในเล่มครับครับผมโอ้โหโตขึ้นเยอะครับก็จากที่เจอกันวันแรกนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราสองคนยังเป็นเหมือนเป็นเด็กน้อยอยู่แบบครับมันยังมันเหมือนคนที่กำลังแบบว่าพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรแบบนี้ครับพอมาตอนนี้คือเขาเก่งขึ้นมากแบบในเรื่องของการทำงานทุกๆอย่างแบบว่าจากตอนนั้นที่ผมมองว่าเขาเก่งแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเก่งขึ้นอีกคือเก่งขึ้นทุกวันเลยครับก็เอิดขึ้นเยอะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าดูแลตัวเองได้ดีขึ้นมากๆแล้วในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นต้องเป็นห่วงแล้วครับก็เป็นคนที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอัพโหลดพร้อมทะยานไปสู่ข้างหน้าแล้วฮะครับจริงๆแล้วแต่ situation ครับก็แบบผัดกันติดต่ออะไรเงี้ยครับผมก็มันก็แล้วแต่เรื่องราวว่าสมมุติวันนี้เราจะทำอะไรยังไงใช่สมมติว่าถ้าโทรมาถ้าเราเป็นคนโทรไปฝั่งที่โทรไปมักจะพูดเยอะกว่าใช่เพราะว่าถ้าโทรเนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ้าติดต่อใช่ไหมแสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรหรือถามหรืออะไรอย่างเงี้ยครับครับส่วนใหญ่พูดเยอะกว่าก็นั่นแหละอย่างที่พี่อูบอกใช่แล้วแต่เนาะแล้วแต่เรื่องแล้วแต่ท็อปิกสองคนใครอ้อนเก่งกว่าพี่อูอัพโหลดครับอ่ะอัพโหลดตอนออนจะไม่พูดอะไรครับเออผมตอนอ้อนจะไม่พูดอะไรแต่พี่อู๋เขาชอบอ้อนเขาชอบอ้อนก็คือเขาจะแบบวันนี้พี่เหนื่อยเขาจะชอบแบบว่าวันอะไรที่แบบรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็ช่วงที่เขารู้สึกมีอะไรในใจเยอะเขาจะชอบอ้อนครับช่วงนี้ค่อนข้างมีอะไรในใจเยอะจริงๆเขาก็มีเรื่องที่ทำให้ประทับใจอยู่เรื่อยๆครับมันเรื่องที่ประทับใจที่สุดเหรอผมว่าเป็นเรื่องที่เจอตอนแรกๆแล้วกันเรื่องที่รู้สึกว่ามันเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะอยู่ด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความพยายามอะไรเงี้ยผมชอบคนที่ไม่เก่งแล้วก็ชอบคนที่น้ำไม่เต็มแก้วเพราะรู้สึกว่าเราอยากดูว่าคนที่แบบว่าคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานความสามารถคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะรู้ว่าถ้าวันหนึ่งเขาพยายามไปที่สุดเขาจะไปได้ถึงตรงไหนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีพื้นฐานมาเท่าคนอื่นแต่ว่าเขาก็ยังสู้จนตอนนี้เขามาได้ไกลมากๆแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าของพี่อู๋เนี่ยก็ยังคงแบบว่าเป็นคนที่คอยสอนแล้วก็คอยแบบว่าคอยแนะนำในเรื่องต่างๆแบบได้ดีอยู่แบบเสมอเลยครับเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เขาเหมือนแบบเรียนรู้แล้วก็เขาเป็นคนสังเกตทุกๆอย่างเขาจะเก็บดีเทลมาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนั่นแหละครับคือสิ่งที่ประทับใจกับเขามากเพราะเขาจะคอยแบบว่าอย่างนี้แบบคือเรื่องเล็กๆน้อยๆนำไปสู่เรื่องอื่นได้อะไรเงี้ยครับเขาเป็นคนที่ใส่ใจมากเลยครับของติดตัวน้ำหอมครับเดี๋ยวนี้ผมจะพกน้ำหอมแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบว่ามีบรรยากาศรอบๆตัวเองที่ดีมันก็จะแบบทำให้ทุกอย่างมันดูดีด้วยนะเดี๋ยวนี้พกตลอดเลยพกน้ำหอมพกแหวนไหนตลอดนี่แหวนนี่ไงนี่พกแหวนหรือเปล่านี่ของผมจริงๆมีนอกจากแหวนก็มีนี้ด้วยครับผมพกติดไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรให้ถ่ายคุชชั่นผมติดอันนี้คุชชั่นลิปมันลิปมันคือผมปากแห้งลิปพี่ไม่มีเลยพี่ปากแห้งตลอดจริงเศร้ามากทำไงดีอ่ะก็ใช้ของผมไงได้ถ้าหาดใหญ่เนี่ยบ้านผมเองครับผมต้องขอแนะนำเลยนะครับมีอะไรบ้างตรงศาลหลักเมืองแล้วก็มันจะมีตลาดบักกุเต๋ครับผมบักกุเต๋เนี่ยต้องไปกินให้ได้เลยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูทุบเฮ้ยตอนน้ำท่วม54พี่ไปอยู่หาดใหญ่อยู่เป็นปีเลยนะรู้ปะเนี่ยรู้เรื่องนี้รู้แล้วป้าก็ไปเล่นงิ้วที่หาดใหญ่บ่อยมากแล้วมีอะไรอีกก็มีแบบว่ามีอันนี้เขาต้องไปกันไปตลาดไอ้นี่เปิดท้ายเคยไปเปล่าเคยไปแต่ว่ายุคนั้นต้องเปิดท้ายจริงๆใช่ยุคนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องเป็นอะไรนะเดี๋ยวนี้เหรอเดี๋ยวนี้ก็เขาไม่รู้เหมือนกันไม่ได้กลับบ้านนานแล้วอ้าวแต่หาดใหญ่มีที่เที่ยวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเมืองประวัติศาสตร์ไม่ใช่ด้วย
อันนี้เอาอย่างเขากรุงเทพอย่าง อันนี้ผมจะรอดูว่าเขาจะพูดไปถึงไหน เอางี้คือหาดใหญ่นะครับถ้าสมมติผมแนะนำที่เที่ยวส่วนใหญ่หาดใหญ่เขาจะเป็นแบบเมืองเก่า แล้วก็จะมีแบบว่าความแบบว่า นี่ไงปัดนี่ไงปอดฝาด มันจะมีความแบบว่ามีความแบบว่าเขาเรียกอะไรของกินเยอะมากจะเดินแบบไปกินแบบติ่มซำบักกุเตอะไรอย่างงี้ครับมีข้าวมันไก่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก แล้วก็ถ้าก๋วยเตี๋ยวหมูทุบก๋วยเตี๋ยวเอ็นหมูอันนี้อร่อยมากขนมจีนอร่อยคือแบบอร่อยมากของกินเยอะมาก แล้วก็ถ้าแนะนำก็จะมีแบบพวกน้ำตกครับน้ำตกต้นงาช้างอะไรเงี้ยก็แบบก็สวยดีครับ ลาบแล้วลาบมีแนะนำไหม ลาบอะไร น้ำตกกับลาบไง อ่ะแนะนำที่เที่ยวกรุงเทพหน่อยที่เที่ยว โอ้ที่เที่ยวกรุงเทพค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือคนก็เริ่มไปเที่ยวกันแล้วแถวๆแบบว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยก็เป็นคาเฟ่ต่างๆ มีที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยนะครับก็จริงๆถ้าคนที่มาเที่ยวนะครับ在中国有小红书在泰国也有 Lemonade ก็สามารถ找在 Lemonade APP 里面ที่เที่ยวในกรุงเทพ但是要用泰国了ที่เที่ยวในกรุงเทพเยอะมากมาย ใช่ แล้วแต่จริตเขาเรียกว่าแล้วแต่คาแรคเตอร์中国的小红书是姐姐的 APP 是吗泰国的พี่สาวแอปพี่สาวครับนี่对吧因为去中国的时候不知道去哪里找在小红书เฉียวหลงชู 对ของกิน新 hashtag 新岛แปลว่าก็ดูในแฮชแท็กไงว่ามันมีอะไรดูในแฮชแท็กรีวิวอะไรอย่างงี้รีวิวครับใช่เป็นไงบอกก็ทันสมัยนะสรุปเขาไม่เล่นกันแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเล่นเสี่ยวของชูไหมครับเล่นนะ我要去成都อ๋อที่มันมีทะเลที่มาแบบเป็นเหมือนเขาบอกว่าเป็นเหมือนกระจกของแบบท้องฟ้าเหรอใช่ไหมที่มันจะสะท้อนกันอ่ะมันมีทั้งเมืองเป็นเมืองแล้วก็แบบรู้สึกเป็นเมืองที่แบบหน้าแบบมันไม่ได้จริงๆไม่ได้อยากเที่ยวที่มันเป็นแบบไฮเทคแต่ว่าอยากเที่ยวที่มันเป็นเมืองแบบว่าเมืองธรรมชาติชอบนะผมเห็นแบบที่มีหิมะตกแล้วก็แบบเป็นแบบปั่นจักรยานแล้วเห็นเหมือนท้องฟ้าเหมือนปั่นอยู่บนเมฆอะไรอย่างนี้เลยครับแล้วก็เสี่ยงหวยชู่ไปจริงอยากไปเนี่ยครับอยากไปปักกิ่งใช่ไปปักกิ่งเพราะว่าพี่อู๋เคยเหมือนไปแบบเคยไปอยู่ใช่ตอนนั้นไป我没有钱所以不会เที่ยวเดินเที่ยวไม่有钱但是ตอนนี้我有他了用他的钱อยากให้เขาแบบใช้เงินอัพโหลดตอนนั้นพี่บอกพี่ไปพี่มีตังค์ตอนนี้พี่ไปพี่ใช้เงินอัพโหลดก็มีตังค์ทั้งคู่ใช้เงินแต่ใช้เงินอัพโหลดไปดีนี่ไปสิพาไปเที่ยวด้วยแล้วกันเขาสัญญาแล้วโอเคได้เลยพาไปเที่ยวด้วยถึงตูตอนไปชิงเต่าไปกินถูกประทับใจมากไห่เซียนไปกินขนมที่ขายอยู่แบบเนี้ยราคาแบบสั่งเยอะราคาถูกมากอร่อยมากครับชอบมากโอ้ชีวิตผมรู้สึกว่าผมไม่เคยอยากย้อนเวลากลับไปเลยครับแบบสักช่วงหนึ่งเพราะว่าผมรู้สึกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็แบบเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ยครับจริงอะถ้าผมย้อนไปผมจะย้อนไปตอนบิตคอยราคาถูกมากจะย้อนไปตอนนั้นใช่ไหมใช่แล้วพี่จะซื้อแล้วก็ไปขายตอนราคาที่มันแพงที่สุดพีคที่สุดแล้วพี่ก็จะเป็นมหาเศรษฐีแล้วไม่ทำงานละพี่จะเอาเงินใน1 ล้านแล้วมันโดดขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์นะเป็นพันนะครับ1,000%ใช่นั่นแหละโอ้รวยเลยป่านนี้นั่งโอ้โหรวยไม่รู้จะทำอะไรเลยจริงแต่ว่าถ้าย้อนเวลาก็ไม่รู้เนาะไม่เอาจริงเหรอยูมีความรู้เรื่องการเงินไม่ย้อนจริงเหรอก็เข้าใจแหละว่ามันในนี้ได้แต่ว่าถ้าย้อนไปนี่ตอนนี้เป็น10,000 ล้านเลยแล้วเนี่ยโอ้ยก็รู้ทุกอย่างอ่ะก็จริงชนะทุกคนอ่ะรู้หมดเลยว่าตอนนี้คือแต่ว่านั่นแหละครับแต่เอารวยเขาไม่ย้อนหรอกไม่ค่อยอยากแต่พี่ย้อนไปนะพี่รวยฉ่ำเลยแต่ว่าเพราะว่านะตอนนั้นผมอาจจะแบบไม่มีเงินเข้าไปซื้อก็ได้กู้คุณเชื่อผมไหมคุณเชื่อผมไหมถ้าย้อนไปแล้วผมไม่ได้เจอพี่อ้าวแต่เรารวยนะอะไรนะแต่เรารวยนะไม่เอาดิก็รวยแต่ก็เก็บเงินไว้ไงรวยเก็บเงินไว้แล้วก็มาประกวดรายการต่อหาชื่อเสียงต่อ
ก็แตกต่างครับแตกต่างแบบโดยสิ้นเชิงเลยครับมันก็จะเป็นคาแรคเตอร์ใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนในเรื่องใหม่นี้ The Wicked Game ครับที่ประกาศไปในวันสนานจอล่าสุด ใช่แล้วก็จะไม่เหมือนใน Across the Sky กับ Our Our Days Days ใช่ รักได้ไหมในไม่ยิ้ม ใช่คือไม่เหมือนกันเลย ใช่4 เรื่องเราเล่น4 เรื่องแล้วนะ แล้วเธอกับฉันกับฉันอีก5แล้วเนี่ย เธอกับฉันกับฉัน โอ้โห นิดเดียวเองเล่นนิดเดียวอยู่ แต่ว่าไม่เหมือนแน่นอน ไม่เหมือนแน่นอนคาแรคเตอร์นี้ก็จะเป็นอะไรที่ทุกคนรอติดตามนะครับ เปลี่ยนไปแน่นอนครับ ไม่ครับ จริงๆไม่ได้อยากเล่นน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือผมแค่รู้สึกว่าจริงๆมนุษย์เรามีหลายมุมเนาะผมว่าจริงๆถ้าได้เล่นอะไรที่มันเข้มข้นขึ้นมาหน่อยน่าจะสนุกขึ้นที่ไม่ใช่เข้มข้นแบบเครียดแต่ว่าในเนื้อเรื่องที่มันมีปมอะไรค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่สดใสมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็อยากให้เนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะสนุก อ่า ชอบแบบความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง ใช่ ผมว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแน่นอน เพราะว่าเมื่อก่อนเราค่อนข้างไม่ใช่เราสิขอเป็นตัวผมเองแล้วกันก็คือผมค่อนข้างที่จะว่างมาก ก็โฟกัสอยู่กับการเรียนอะไรอย่างนี้ครับพอมาตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างมีอะไรให้ทำเยอะ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตได้เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆได้ทำงานได้เจอผู้คนก็เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงผมรู้สึกผมชอบนะการที่เราได้เจอคนเยอะๆการได้เจอแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยรู้สึกแบบมันก็ดีใจตรงที่ว่าเราได้เรียนรู้ชีวิตอะ จากคนคนหนึ่งที่เหมือนกับเรียนเสร็จกลับบ้านเลยอยู่กับตัวเองไม่ค่อยออกไปไหนเก็บตัวเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้ออกมาใช้สังชีวิตเยอะขึ้นครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับก็ผมว่าพอเราเจอคนเรามีแฟนคลับมากขึ้นใช่ไหมสิ่งที่มันตามมากับชื่อเสียงคือการที่เราจะต้องคอยพัฒนาตัวเองตลอด แล้วก็คอยอืมก็อาจจะเป็นเรื่องของการระวังในสิ่งต่างๆมากขึ้นแบบหลายเท่าตัวเลยในเรื่องของการเป็นตัวเองจะพูดอะไรจะทำอะไรกระทบใครบ้างทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างเข้ามาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเรามีบทบาทที่เรารับเป็นนักแสดงแล้วเราเข้าใจว่าเรามีแฟนคลับหรืออะไรบางอย่างที่เราต้องรักษาเอาไว้ เช่นการที่จะทำให้ทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกันเรื่องของ privilege เรื่องสิ่งต่างๆ เรื่องของสังคมเรื่องของอะไรต่างๆ รู้สึกว่าจะต้องศึกษาอะไรพวกนี้เยอะๆมากๆถึงแม้ว่าเราจะรู้เยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันยังจะต้องเมื่อเราเป็นคนในสังคมนะครับเราเองก็จะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในสังคม แล้วก็ยังคอยต้องตามอะไรแบบนี้อยู่ด้วยด้วยภาพจำของคนที่อะไรคนจะรู้สึกว่าเป็นไอดอลต้องเป็นอย่างนี้สิเป็นไอดอลต้องเป็นอย่างนี้สิด้วยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันก็ยังจะต้องทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะครับก็ไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ต้องบอกว่าใช้ชีวิตค่อนข้างต้องระวังมากขึ้นในหลายๆอย่างเพราะว่าเรามาอยู่ในจุดที่มีแสงส่องถึงเนาะเพราะว่าการขยับตัวของเราการพูดอะไรการทำอะไรมันทำให้คนเห็นเยอะถ้าเราทำในสิ่งที่มันไม่ดีคนก็จะเห็นเยอะเหมือนกันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอีกอย่างหนึ่งเราเองก็มีเด็กและเยาวชนรู้จักค่อนข้างเยอะในการทำสิ่งต่างๆก็ต้องคิดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ผมก่อน พี่ก่อน โอเคได้ โอเคได้ เราพูดตามทำไมรีพีทตามแล้วครับก็อยากจะบอกเฮ้ยอ่ะ อ่ะ โอเค โอเค ผมก่อน ไปก่อน แล้วคือแกยืนพูดไปเลยแล้วได้จริงก็ครับก็จริงๆอยากจะบอกกับแฟนคลับมากเลยตรงที่ว่ามากเลยอะไรเนี่ยผมพูดอะไรกับผมเนี่ย 5 4 3 2จริงๆอยากจะบอกกับแฟนคลับว่าจริงๆขอบคุณหลายๆอย่างที่เขาแบบผมเห็นถึงความตั้งใจของเขาที่ทำอะไรหลายๆอย่างให้นะครับแบบบางคนนี่คือเดินทางมาไกลมากหรือบางคนที่แบบไม่เคยมาหาแต่ว่าแบบซัพพอร์ตเราตลอดอย่างเงี้ยคือแบบเข้าใจนะครับแบบทุกๆคนคือการทำตอนเนี้ยแบบเมื่อก่อนผมอาจจะเป็นเด็กผมอาจจะไม่เคยเข้าใจเลยแบบการที่แบบว่าเราไปเห็นในห้างแล้วเราเห็นศิลปินดาราเราเห็นแฟนคลับเราแบบเขาพยายามมาหาหรือว่าเขาตั้งใจมาหามากเลยนะแต่พอผมมาทำงานตรงนี้มันคือความสุขของเขาแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราได้ให้อะไรเขาไปมันก็มีความสุขของเราเหมือนกันแบบการที่แบบเขาได้รอยยิ้มจากเราเขาได้ความสุขจากเรา มันเป็นกำลังใจที่ทำให้เขาได้ใช้ชีวิตต่อแบบในชีวิตเขาได้หรือว่าเขากำลังเจอสิ่งที่แย่ที่สุดแล้วเขาแบบไม่มีความสุขเลยอ่ะเขามาเห็นรอยยิ้มของเราแล้วเรามีความสุขแล้วเรารับรู้ได้ว่าความเราแบบการที่เราได้มาเจอกันมันทำให้เขามีความสุขผมเองก็มีความสุขนะผมว่าผมเชื่อเองพี่ตาอู่ก็มีความสุขเพราะฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่า
ขอบคุณแฟนคลับที่ทำให้ผมได้รู้จักการให้ได้รู้จักการที่ว่าเราได้รับความสุขจากเขาเราได้ให้ความสุขกับเขากลับไป แล้วมันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากในชีวิต เพราะว่าตัวผมเองอะถ้าผมไม่ได้มาทำอาชีพตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า ผมจะได้เจอคนเยอะแบบนี้ไหมผมจะได้เรียนรู้หรือว่าได้แบบได้พัฒนาตัวเองแบบนี้ไหมผมอาจจะอยู่กับที่หรือว่าผมอาจจะแบบไม่ได้แบบต้องพิสูจน์อะไรตัวเองเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าการมาอยู่ตรงนี้ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนเหมือนเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมแบบอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างอยากจะพิสูจน์อะไรทุกคนได้เห็นว่าผมก็สามารถทำได้ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็อยากจะบอกถึงการมีอยู่ของแฟนคลับนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณจริงๆที่ซัพพอร์ตต้าอู่มานะครับทั้งคนที่ชอบในผลงานการแสดงชอบในผลงานเพลงชอบในความสามารถหรือว่าชอบแม้แต่การใช้ชีวิตของผมหรือแม้แต่การใช้ทัศนคติหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะครับก็อยากจะบอกแฟนคลับว่าแฟนคลับทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอยู่มานานหรือว่าเพิ่งมาหรือใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับเราที่รักและสนับสนุนเรานะคุณเป็นหนึ่งคนที่ทำให้ต้าอู่มีแรงที่จะเดินไปข้างหน้าต่อยังไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยถามตัวเองว่าวันหนึ่งที่เราขึ้นมาเป็นศิลปินแล้วเราจะหยุดอยู่กับที่ไหมผมดีใจมากที่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้อยากหยุดอยู่ตรงเนี้ยผมยังอยากทำอะไรหลายๆอย่างที่ผมรู้ว่าทำไปแล้วอะอย่างน้อยจะมีคนคนหนึ่งซัพพอร์ตผมแน่นอนผมยังอยากขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีที่ผมรู้ว่าอย่างน้อยต้องมีพวกคุณสักคนหนึ่งไปยืนดูอยู่ผมเองก็อยากจะบอกว่าผมจะทำในสิ่งนี้สิ่งที่ผมรักแล้วผมก็จะมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าวันไหนเหนื่อยหรือวันไหนท้อหรือทำงานเลยแค่เปิดมาดูต้าอู่อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้อะไรเงี้ยขอให้แค่เราได้เป็นความสุขของกันและกันคอยวันไหนอาจจะพักไปหายไปหรือแค่คิดถึงกันผมก็รู้สึกว่าโอ้โหครั้งหนึ่งเราได้เคยเป็นแฟนคลับกับศิลปินคนโปรดด้วยกันแล้วผมว่าแค่นั้นนะมันมีหนึ่งสิ่งในชีวิตที่มันค่อนข้างจะ Amazing แล้วกับการที่คนได้ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันแล้วผมเชื่อว่าผมเองใช้ชีวิตผมรักชีวิตผมตอนนี้มากเพราะว่าแฟนคลับทุกคนผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่มันมีคุณค่ามากๆเพราะว่าการที่ผมได้มาเป็นตั้งแต่ Last Icon Last One จนได้มาทำงานกับ Upload ผมรู้สึกว่าผมได้ให้ค่ากับสิ่งนี้มากๆงานตรงนี้มากๆสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าทุกอย่างมาจากแฟนคลับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้ผมนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆนะครับ别忘了多多支持哦。拜拜，See you next time。一会儿见。